ตัวนะครับตัวยังไงเนี่ยมาโจเลยวันนี้มีฝนเล็กน้อยนะฮะเฮากำลังจะออกเดินทางไปปาวนะครับเป็นทริปแรกของผมเหมือนกันนะครับเฮาจะไปกันที่บ่อเพลินฟิชชิ่งนะครับอำเภอพร้าวเนาะวันนี้มีแมตช์ 50,000 บาทนะครับบัตรราคา 2,000 นะครับมี10รางวัลเนาะรางวัลที่1 50,000นะครับรางวัลที่2 10,000นะครับรางวัลที่3 5,000นะครับแล้วก็ตั้งแต่รางวัลที่4ถึงรางวัลที่10นะครับรางวัลละ 4,000 บาทนะครับเดี๋ยวเฮาไปร่วมลุ้นกันนะสวัสดีครับนี่ดีครับรามพร้อมลุยแล้วนะเนี่ยมึงอยู่ไหนเนี่ยโอ้รับอยู่กะโอ้นี่ไงสูตรเด็ดนะครับ หมูไม่แดกหมูจัดเช้าครับเติมพลังด้วยก๋วยเตี๋ยวควายแหนมแดงครับเพราะว่าผมเข้าใจจบตาหรือเปล่าตอนนี้ผมถึงบ่อตกปลาเพลินฟิชชิ่งแล้วนะครับอันนี้กำลังเข้ามาเนาะเข้ามาว่าจะมีตีวัดตีตรวจคัดกรองกันนะครับตรวจวัดแอลกอฮอล์กันเนาะแล้วก็ลงจื่อนะครับลงจื่อต้องลงจื่อลงผูกกันเลยครับมาได้น้องครับเด็กเลยนะครับร่วมขันนะครับร่วมขันนะครับ34 32เบอร์20 21 22 23นะครับนี่เป็นมัดใจนะครับเฮียไดนะครับเจ้าของบ่อตกปลาเพลินฟิชชิ่งนะครับสวัสดีครับอำเภอพร้าวนะครับจังหวัดเชียงใหม่ครับผมวันนี้บ่อเพลินจัดแมตช์ 2,000 บาทนะครับครับผมรางวัลที่1ตั้งไหนครับเฮียไดรางวัลที่1 50,000ครับผมพร้อมด้วยรางวัลครับมีกี่รางวัลครับวันนี้มีทั้งหมดอยู่10รางวัลครับที่1 50,000นะครับที่2แล้วครับที่2 10,000ครับรางวัลลอดไต่ตั้งไหนครับรอบตาย 4,000ครับผมวันนี้ครับครับผมวันนี้ก็เป็นแมตช์แรกของผมนะครับที่ขึ้นมาอำเภอพร้าวนะครับถือว่าเป็นแมตช์ที่ไกลที่สุดนะครับของผมเนาะวันนี้เรามาเปิดประสบการณ์ใหม่ๆนะครับดูบ่อตกปลานะครับเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนาะครับเปิ้ลจะ54 เมตรครับวันนี้มีกี่รอบครับเนี่ยมีทั้งหมดอยู่25รอบครับ25รอบนะครับวันนี้จำกัดแค่50สายเนาะครับ50สายพอเข้ามาเปิดก็จะมีตรวจวัดอุณหภูมิกันเนาะตรวจวัดอุณหภูมินะครับคัดกรองที่อสมครับครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราไปร่วมไปลุ้นกันนะครับว่าวันนี้จะเป็นยังไงเนาะนี่น้องต้องนะครับครับเช้าเลยต้องวันนี้มีสูตรเด็ดอย่างพ้องอย่างนักเนาะหมูครับหมูอันที่2เนาะอันที่2นะส่วนมากมันกินอย่างที่เปิดหน่อยได้ก่อนทั่วไปอ่ะทั่วไปกินหมดเขาบอกที่จริงมันกินจานไหนเป็นตัวน้อยเลยสัก3 โล 4 โลกินจานลงไปกินนะส่วนมากก็เป็นไซส์นี้เนาะครับตัวใหญ่ก็แล้วแต่จังหวะ2 ลูกจะปลาเขาลูกเป็น8 ลูกไปแล้ว
ตอนแรกมันขึ้นแต่แปดปลายนะให้แปดปลายได้ที่หนึ่ง โอเค วันนี้มันครับไอ้ ครับผมโชคดีครับ ครับตอนนี้ฝนตกเลยนะครับก็เริ่มการแข่งขันครับตอนนี้สภาพอากาศค่อนข้างปิดเลยครับวันนี้จับล็อกแล้วนะครับวันนี้ได้ล็อกที่10นะครับได้ล็อกที่10วันนี้เหยื่อคงจะเป็นตอนที่หามาดูนะครับคนที่เปิ้ลมาบ่อยๆเนาะบอกคงใจไส้ไก่ครับไส้ไก่กับไส้เดือนเนาะแล้วเดี๋ยวผมจะใจหมูอ้อยนะครับหมูอ้อยแล้วเดี๋ยวก็จะตบไปนะครับไม้แรกก็น่าจะยอดใกล้ๆกันนะครับใกล้ๆเนาะครับผมเดี๋ยวสกรรมหน้าเริ่มลงเบ็ดนะฮะเดี๋ยวร่วมลุ้นไปด้วยกันครับเหนื่อยละหมายแรกก็ใช่เดือนพวกที่ท่านโชคดีนะครับเป็นการตกปลาบ่อตกเติมจริงๆนะครับที่เรานะครับเพราะว่าอยู่ที่7 โล 3นะครับเอาวัดของขัดยางนะครับนี่ถ่ายไว้เรื่องราคาโดยไม่ได้พ่อผมอยู่ที่แค่รับมาที่เดียวนะครับถ่ายใหญ่ถ่ายนี่หนึ่งตัวเลี้ยงเดียวก็ได้ก็ได้เป็นครับเป็นการที่7พี่ได้ไหนเลยครับเดี๋ยวพี่ได้ตัดถอยแล้วถ่ายพี่อย่างยาวข้อมือขนาดนั้นเลยนะลุงมาหน้าก็พูดนะ
ลูกที่5นะครับผมได้เกินทีมนะให้เอกเลยรอนะครับขอพยักนะครับแล้วนะครับพอดีกำลังเข้ามานะครับตัวแม่จะมีของขึ้นนะครับชั่วโมงนี้ผมได้ใส่ขาดแค่รองครับเป็นชั่วโมงแม่เนาะไม่ได้18 นาทีแล้วแต่เกมก่อยจะไม่ดีนะครับผมเอาลือกันว่า5 อย่างป่ะ5 อย่างก็ที่ออกมาแล้วก็ดูดีนะซื้อได้นะครับนี่ก็ขอบคุณไส้ไข่นะครับขายที่ยังได้เยอะด้วยบอกเลยครับส่งแล้วไส้ไข่ได้ดีครับได้หมดแล้วนะ มีหัวใจกันนะ กำลังไม่เยอะนะกำลังไม่เยอะนะ
ใจผมฝังเดี๋ยวไว้ต้องมาลุ้นว่าต่อไปมาปรับตัวนะครับตัว อันนี้ลงไส้ไก่นะครับรู้สึกว่าไส้ไก่มันจะจมดีเนาะบอลนี้มาใส่ลิดนี่นะครับมาใส่ลิดไปเลยตีเข้าฝูงนะครับตอนนี้ตีเข้าฝูงโดนอะไรมาเพื่อนโดนเด็กเนี่ย
เอาตัวผมครับเอาเลยแสนปลดปล่อยอย่างเดียวนะครับขอเรียนเชิญในตานะครับสำหรับนักกีฬาที่สนใจนะครับจองที่ผมได้นะครับผมวันนี้หรือว่าจองอะไรได้จุดได้นะครับผมได้นะครับตอนนี้นะครับที่รางวัลนะครับรางวัลที่หนึ่งนะครับที่หนึ่งนะครับที่หนึ่งอยู่ที่เบอร์20นะครับ87ที่2เบอร์87ที่3เบอร์24 82ที่4เบอร์9นะครับ82ที่5ที่1ที่8ที่6เบอร์9ที่7เบอร์9 77ที่8เบอร์3ที่5ที่9เบอร์3ที่7เบอร์3เบอร์นะครับที่10เบอร์35 7ที่3ครับนี่เราออกไปแล้วนะครับโดยที่เล็กนะครับเป็นจุดเกิดนะครับรอเดี๋ยวไปนะครับเดี๋ยวถ้าหมดชั่วโมงเราจะรู้ว่าผมนี่ออกไปรอนะครับก็มาเก็บที่เกิดแล้วครับถ้าใครยังไม่ถ่ายเลยนะครับทุกแบบรับเรือปลานะครับไอ้เรือยังจะมาถ่ายที่ยังไม่เอามาถ่ายก็ต้องบอกจะเอา
ปลาตัวครับปลาตัว ท้ายตัวเนอท้ายตัวนะครับท้ายตัวเนอตึงสายไว้ลงตึงสายไว้ตึงสายไว้มาเก่งดูเลยเยอะเลย โง่น้ำเนี่ยงวยไม่ต้องเลยซ้ายครับซ้ายหนึ่งตัวนะครับขวาหนึ่งตัวครับหมดเวลาครับผมจังแล้วป่ะจังเอาเหล้าไปเอาเหล้าเลย มีก็เสียละไม่จังเร็ว ขับใจไปอย่างเงี้ยเพื่อรุดแผลให้รุด ได้นู้นอยู่เนี่ย วันนี้หมดเวลาแล้วนะครับนั่นเองติดที่หนึ่งอยู่นะครับ เดี๋ยวเราไปรอชมผลงานวันนี้เนาะวันนี้มีถ้วยแล้วนะครับมีถ้วยตัวเนาะครับเรียบร้อยมาแล้วครับ วันนี้ผลงานของทีมนะครับ วันนี้น้องหนิงนะครับ ได้ที่หนึ่งนะครับนั่งใกล้ที่หนึ่งนี่ครับได้มาวันนี้แบบนอกแล้วครับไม่ต้องพูดเลยครับครับผมเปิดรางวัลเข้าไปเลยงานนะครับมาแล้วครับแล้วเองด้วยแหลกแห่งปีนี่นะครับมัดใจฟิชชิ่งครับผมยังไงก็ขอฝากผู้ชมนะครับกดไลค์กดซับสไครต์ผมเลยนะครับเพื่อให้ผมเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับขอบคุณมากๆครับ